ทำกาแฟดำดื่มเองง่ายๆด้วยเฟรนช์เพรสใน2นาทีค่ะง่ายจริงๆนะคะก็เราจะต้องเตรียมก็จะมีเครื่องเฟรนช์เพรสนะคะแล้วก็กาแฟค่ะวันนี้เราจะใช้เป็นเมล็ดคั่วกลางนะคะบดละเอียดแบบเอสเปรสโซ่ปริมาณ20 กรัมนะคะแล้วก็น้ำร้อน200 ml ค่ะแก้วนะคะแล้วก็น้ำแข็งค่ะเราจะเติมน้ำร้อนนะคะลงไปปริมาณ200 ml ค่ะแล้วก็เราจะแช่กาแฟนะคะทิ้งไว้1นาทีครึ่งค่ะตัวเฟรนช์เพรสเนี่ยนะคะจะเป็นอุปกรณ์ทำกาแฟแบบแช่ค่ะซึ่งเขาจะช่วยคงคาแรคเตอร์ของเมล็ดกาแฟนั้นๆไว้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะก็คือจะแอบคล้ายๆการคัพปิ้งกาแฟเลยข้อดีของเฟรนช์เพรสนะคะสำหรับสำลีก็คือใช้งานง่ายคงคาแรคเตอร์ของเมล็ดกาแฟได้ดีค่ะข้อเสียนิดนึงที่เราไม่ค่อยชอบก็คือมันจะแอบมีผงกาแฟติดออกมานิดนึงนะคะซึ่งตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์กรองเพื่อจะแก้ปัญหาตรงนี้ก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบให้มันมีกากออกมาด้วยนะคะซึ่งกาแฟที่ทำจากเฟรนช์เพรสเขาก็จะมีลักษณะที่บอดี้หนักนะคะก็คือจะมีความหนาแน่นนิดนึงเวลาเราดื่มเข้าไปนะคะเมื่อเราแช่ได้1นาทีครึ่งแล้วนะคะเราก็จะใส่ตัวกรองนะคะแล้วก็กดลงไปค่ะจากนั้นก็เทราดบนน้ำแข็งนะคะก็จะได้เป็นเมนูกาแฟดำแบบง่ายมากๆใน2นาทีนะคะง่ายจริงๆนะเฟรนช์เพรสอะสำหรับสูตรนะคะถ้าฟังไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวสำลีจะใส่ไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะถ้าอยากสนับสนุนสำลีก็สามารถเข้าไปส่งดาวได้ที่แฟนเพจ Facebook เลยนะคะหรือกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสำลีก็ได้นะขอบคุณค่ะ